ท้าทุกความสำเร็จใหม่ Isuzu FRR สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวเพจรถบรรทุก Isuzu คิงยนต์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวโซเชียลที่เปิดเข้ามาชมไลฟ์สดนี้นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ เหมาพงษ์นรินทร์ โลหานุชครับ ผมนัทครับ นัทภูนพงศ์ครับผม ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu คิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย ครับผมพี่นัทก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะ แล้วก็เรื่องของภาพและเสียง ครับ เป็นปกติเนาะ ให้ ครับ กด1เนาะ ถ้าเสียงชัดนะครับ แล้ว ถ้า ก็ ภาพชัดแล้วครับกด2กด2นะครับ นะครับเสียงชัดกด1ภาพชัดกด2นะครับ ใช่ จะ ถ้า ได้เป็น หิว ฟีดแบ็กให้เรา ถ้าหิวก็กด11 12 อ๋อ สั่งพิซซ่ากิน โฆษณาต้องเข้าแล้วนะ หิวแล้วเนี่ยมีใครสั่งให้ไว้เลยไหม ใช่ไหมกำลัง เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้ลุยกันเลย ใช่กำลังกินอยู่ก็สั่งมาดูพวกเรา กิน ครับ ไปด้วยดูไปด้วยเนาะ อาจจะเจริญอาหารหรือกินไม่ลงครับพี่เหมา ต้องเจริญอาหารสิพี่นัท โอเค นะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่อีสุคิงยนต์สาขา3แยกปักธงชัยนะครับ ใช่แล้ว เยื้องตลาดเซฟวันตรงข้ามกับสำเพ็ง ครับผม รินรัว หาไม่ยากครับ ถ้ามาไม่ถูกโทรหาผมก็ได้ครับ เบอร์โทร 0895220077 ครับผม ครับผมเก็บค่าโฆษณาที่พี่นัทด้วยนะครับ วันนี้เป็นเพจหลักนะครับ ครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของไลฟ์ตัวรถ FR ใช่ รุ่น ครับ ใหม่ กับ รุ่นเดิม นะครับ ว่ามีข้อแตกต่างในจุดไหนบ้าง ใช่ใช่ นะครับวันนี้เรามีนายแบบของเราทั้ง 2 คันนี้ ทั้ เลย งสองคันเลย พี่ เอามาให้ชมทั้ง 2 คันเลยเรียกว่าต่อเทียบประกบคู่ให้ดู ครับ เป็นรถ FR รุ่นเดียวกันคือ 210 แรงม้า 210 นะครับ แรง ความยาวก็เท่ากันพี่ เท่ากั นั น ทที่ 5 5 เมตร เมตร 60 นะครับ 5 เมตรครึ่งเอา ใช่ ง่าย เรียกว่า 5 เมตรครึ่งก็ได้จำกันง่ายๆรวมถึงตัวถังที่ต่อมาแตกต่างกัน ๆใช่ แตกต่าง ใช่ครับ เหมือนเฉพาะรุ่นรถนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ฟังดีๆนะครับ ข้อแตกต่าง วันนี้มีรางวัล ใช่ วันี้เราจะแจกเสื้อด้วย ใช่ แจกรางวัลเป็นเสื้อ ใช่ใช่ นะฟังดีๆ เดี๋ยวเราค่อย ฟังดีๆ ถามตอนท้ายคลิปนะ ใช่ตอนท้าย ครับ คลิปนะครับ แล้วก็พี่นัทก็จะมาแนะนำเรื่องของระยะต่อตัวถังใช่ไหมฮะ ใช่ครับเขาเรียกว่าต่อตัวถังยังไงที่จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ คือรถใหม่ซื้อไปแล้วเนี่ย ครับ บางครั้งลูกค้าซื้อไปแต่หัวแชสซีครับพี่เหมา ครับพี่ แล้วทีนี้เอาไปให้อู่ต่อตัวถังเอง บางครั้งอู่ต่อตัวถังส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กฎหมาย แต่ไม่ใช่100%นะครับ ใช่ เราก็ต้องมีความรู้ไว้ด้วยเนาะ ซึ่งบางครั้งลูกค้าหลายๆท่านก็จะต่อตามสเปคงานนะครับ ทีนี้ ครับ งานระยะความกว้างความยาวความสูงเนี่ย ใช่ บางงานก็อาจจะเหลื่อม บางที ระ เขา ยะมันเหลื่อมกัน ต่อตามมาตรฐานมันไม่พอพี่หมอ ใช่อาจจะ กว้างไม่พอ เพิ่มหน่อยได้ หรื ไหม อยาวไม่พอ ใช่ มันจะเพิ่มความกว้างความยาวความสูงได้ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะรู้กัน ใช่พี่นัทก็จะมาแนะนำวิธีคำนวณในการ ครับ ต่อตัวถังที่มันออกนอกแชสซี อ่า ยืดท้ายออก ใช่ แชสซีวันนี้ ใช่ ติดตามกันดีๆนะครับ ติดตามดีๆนะครับ ในช่วงที่สอง รับรองไปขนส่งแล้วจดทะเบียนได้แน่นอนนะครับ การันตีเลยนะครับ โอเค รวมถึงแคมเปญดี ครับ ๆ ตอนท้ายนะครับ ใช่ ส่วนลดที่มีมากกว่า ต้องบอกว่าเป็นแสนนะพี่นัทบอกตอนนี้เลยได้ไหมนี่ย เบาๆก่อน เบาๆพูดเบาๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยเผยไต่ตอนท้ายดีกว่าเนาะ โอเค อ่า ครับผมไปเดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยดี ไป ก ชม ว่า กัน นะ เล ค ย รับใน เสียง เรื่อง ภาพ แรก ชัดเนาะขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์นะครับ ก็ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูเนาะก็กด ครับ แชร์ในกลุ่มต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ครับก็เดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นเดิมนะครับก่อน minor change ครับ หรือการเปลี่ยนเขาเรียก minor change คือไม่ใช่เปลี่ยนโฉมไปเลย ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแต่งหน้าทาปากเล็กน้อยนะครับ ให้ เพื่อให้มัน ทั มี นสมัย สีสัน ให้มันทันสมัยแล้วก็ มีคุณประโยชน์ มากขึ้น มากขึ้นถูก การ ต้อง ใช้ ครับ งานฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นในการ ครับ ใช้งานนะครับ ถูกต้องครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมเดิมนะครับ โฉมเดิม แล้วส่วนที่อยู่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นโฉมใหม่ ครับ นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยไหมครับ ใช่ครับอันนี้ขอบคุณลูกค้าผมเองนะครับปอแผ่นลับ ปลัดสุระนะครับ อ๋อท่านประหลัดสุระนะครับขอบคุณมากที่ ครับผม เอื้อเฟื้อลดให้เรามาทำไลฟ์ในวันนี้นะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวพี่เหมาเปิดไฟโชว์ซะหน่อยครับ เดี๋ยว ได้ ผม ครับ เปิดคันนี้นะ นะ เดี๋ยวเปิดให้เหมือนกัน
เปิดหมดเลย จุดแรกครับพาไปชมเลยนะครับ จริงๆ ผมว่าก็สวยทั้ง 2 ตัวเลยนะพี่นัท ใช่ครับถูกต้องครับ พอเปิดไฟแล้วผม พอ ว่ามัน เปิด ก็ ไฟ สยนะ แล้วรู้เลยจุดแรกที่ต่างกันคือไฟถูกไหมครับ ไฟหน้าเนาะ นี่นะฮะตัวเดิมนะครับจะเป็นโคมไฟแบบฮาโลเจน ฮาโลเจน ใช่ไหม ให้แสง มัน สีส้ ติ ม ดรีเฟกเตอร์ค ครั รับบ ช่วยในการกระจายแส กระจายแสง ได้สว่างนะครับแล้วส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนเหมือนกัน แต่ว่าให้ความสว่างที่มากกว่า มากกว่าไฟนี้เพราะนี่ ครับ เป็นไฟต่ำ ใช้เวลาหมอกลงเยอะๆนะครับ ใช่ เวลาหมอกไม่ลงก็อย่า เท่านั้น อย่ นะ ไปเปิดนะมันแยงตา ใช่มันแยงตาคนที่ขับรถสวน ขับรถ กัน สวน นะครับ นะครับทีนี้ไปดู หรือฝนตกหนักนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห แจ่มมาก แบบดู จาก เป็น จากแสงเหลืองกลายเป็นแสงขาวนะครับเป็นหลอด LED นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมพี่นัทตัว L เนี่ย ใช่ ตัวนี้เป็นไฟหลีครับผมไม่ใช่ไฟ อ๋อ เดย์ไลท์นะ อ๋ออ่ แต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ ตอน ไฟ กลาง ดี วั กับ น ไฟดีไลท์มันต่างกันยังไง ไฟเดย์ไลท์คือหมายความว่าเราไม่ต้องเปิดไฟ สตาร์ทเครื่ ส อง ตาร์ทเครื่องมันติดเลย ติดเลย แต่อันนี่ไม่ใช่นะครับ นั่นหมายความว่าคุณเลือกที่จะเปิดหรือปิดก็ได้ ก็ได้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นประโยชน์นี่ ใช่ เพราะว่า ฮะ บางทีเราจอดรถสตาร์ทเครื่องเอาไว้ ครั อะ บ ไม่ให้กวนคนที่ขับไปขับมา อืม จอดสตาร์ทเครื่องเฉยๆ เราก็ ไม่ต้อง ปิด ก็ปิดก็ได้นะ อ่า เออ ถ้าเราต้องการใช้ในวัตถุประสงค์ของเป็นเดย์ไลท์เราก็เปิดไฟหลีซะแค่นั้นเอง ใช่ก็ ไฟใหญ่ก็ไม่ติดนะครับก็จะติดแต่แค่ตัว L ตัวนี้เนาะ ไฟต่ำอะเนาะตัวนี้ครับ ใช่ครับผมนี่ เฮ้ย ฮะ ไฟต่ำมันหน้าตาแปลกๆพี่นัท ฮะ เป็นหลอดอะไรครับเนี่ย เป็น LED ครับผมทั้งไฟต่ำไฟสูงเลย อ๋อ เป็นโปรเจคเตอร์ เป็นโปรเจคเตอร์ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะค โป รั ร บ เจคเตอร์ ผม ก็จะให้แสงลักษณะเหมือนรถปิกอัพอะเนาะที่ให้แสงเป็นล ใช่ ำตรงเหมือนกระบอกไฟฉายอะ ใช่ ส่องไปในทิศทางข้างหน้า ก็ ครับ จะส ยิ ว่าง ง ไปได้ไกล ชัด ครับ ขึ้น มาดูในส่วนของตัวนี้บ้างนะครับ อ๋ออ่ะ เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ครับ ก็จะเป็นแบบหลอด LED เช่นเดียวกันนะครับ อืม นะ ก็ขนาดโคมมันจะเล็กลงแต่ความสว่าง ก็ยัง มาก มี กว่าม ากเหมือนเดิม มากเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์คืออายุการใช้งานของหลอด LED จะสูงกว่าหลอดไส้ด้วย เพราะอะไรพี่นัท เพราะว่ามันทนทานกว่าครับ อ๋อ อายุการใช้งานเนี่ยชั่วโมงการใช้งานเอางี้ดีกว่า เฮ้ย นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของความร้อนด้วยนะ LED มันไม่ LED ร้อน มันจะไม่ร้อน เย ถ้าพวกหลอดไส้มันจะมีความร้อน ลอง สะส จับ ม ดู เย นะ อะ เนี่ย ครั อั บ นนี้เริ่มอุ่นๆแล้ว อันนี้ไม่ร้อนเลยเย็น อ่า ๆปกติเลยนะฮะอันนั้น ครับ อันจะร้อนนะครับโอเค ผม ทีนี้ ผมแสดงว่าผมก็ ฮะ ก็ไม่ใช่ LED เพราะกระเป๋าเงินผมร้อนมาก ตอนนี้ แต่ต่อไป อะไรต่อ มีเรื่องอะไรอีก ไฟนี่ไหม นี่ไฟแล้ว เพราะ เนาะ เขาแยกเหมือนกัน แต่ว่าทำเป็น 2 ชั้น ใช่มันเปลี่ยนกันได้ไหม นอกจากไฟแล้วมีอะไรอีกครับพี่เหมา ครับ อันดับที่สอง อันดับที่ 2 ต้อง อ่ะ ไปดูข้างในเก่งนะ ต้องไปดูข้างในเก่งเหรอใช่เนี่ยมาดูครับ ใช่ไหม นี่กล้องตามมาหน่อยนะครับ อันดับที่2นะครับบนเพดานเลยนะครับ รุ่นใหม่นะครับ จะมีไฟตัวนี้ครับ นี่เป็นไง เหมือนนีออนในบ้าน เจิดจ้ามากนะค คือ รับ สว่างวาบอ่ะ มีประโยชน์นะ ครั มี บ ประโยชน์ เวลาที่เราจะหาของหรือว่าดูเอกสารอะไรพวกนี้ ครับ มันชัดเจนนะครับ ไฟตัวเดิมก็ยังมีอยู่ เดี๋ยว นะ ล ค อ รับ งเปิดเนาะเดี๋ยวเราลองเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดู ครับ ไฟตัวเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ได้เอาออกนะอ๋อ 3นะครับจุดที่ 3 นี่เลย เดี๋ยวนี้เราจะเสียบชาร์จโทรศัพท์ การ นี่ ชาร์จแบตโทรศัพท์เป็นเรื่องสำคัญ โอ้สบายเลยนะค มั รั น บ สำคัญแล้วเดี๋ยวนี้คือ มี USB A นะครับ ใช่ เอาสายเสียบปุ๊บอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าท้ายโทรศัพท์เราชาร์จได้เลย เป็น นะค ท้า รับ ย A นะครับที่แบบ อ่า เสียบงั้น อันนี้ มันมีอยู่แล้วง่ายๆ อันนี้จะจ่ายไฟ5โวลต์ 5 เป็น โวลต์ เป็นมาตรฐานของการชาร์จโทรศัพท์ โอ้ นะฮะ สะดวกมาก ไม่ใช่ไฟรถนะ ถ้าไฟรถ24โวลต์ตัวนี้เขาแปลง อ๋อเดี๋ยว แปลงโวลต์ลง ไฟรถ มา คื แล้ อ ว ตัวนี้ใช่ไหมพี่นัท ไหน ชี้ ฮะ ให้ดูหน่อยตรงที่ ตัวนี้ อ่า นี่ถ้าอย่างนี้ เราจะเห็นหลาย ๆ ท่านนะชอบเอาอะแดปเตอร์เนาะมาเสียบกับตัวนี้แหละ ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะทำให้ตัวฟิลของตัวอะแดปเตอร์ขาด เพราะเขาใช้ไฟ 12 โวลต์จากรถ ใช่ ปิกอัพหรือรถ ไอ เนี่ย ตัวที่บางทีตัวชาร์จโทรศัพท์ ถ้าเอามาเสียบรถบรรทุก ตัวนี้มันต้องรองรับไฟ 12 ถึง 24 โวลต์ 24 มันถึงจะไม่พัง อ่าฮะ แต่ถ้าใช้ได้แต่แค่ไฟ 12 โวลต์มาเสียบตัวนี้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่า ทีนี้ นี่ไฟ ลูกค้าก็จะตัดปัญหา 24 ครับ เรื่องของอะแดปเตอร์ไม่ต้องแล้ว อ่า คุณมีสายชาร์จแบบเดิมแหละที่เป็น Type A ครับ ไอ้หน้าใหญ่ๆตัวใหญ่นะครับเสียบ ใช่ เข้าตัวนี้ได้เลย เอาหัวที่เป็นปลั๊กบ้านออกนะครับ เปิดให้ แล้วก็มา ดูหน่อย เสียบ อีกรอบ มาเสียบตรงนี้ได้เลย เปิดค้างไว้เลยครับ อ่า อ่า เขาเรียก ก็ หัวขั้วแบบ USB A ครับ USB A ถ้า เป็น ภาษา Type A ศัพท์อย่างเป็นทางการ Type C ก็จะเล็กกว่ามันนิดนึง นั่น3จุดแล้วนะ ครับ จุดที่ 4 ครับตัวนี้ครับผมบอกครับ นี่ ไอ้ยา เลยแบบประมาณแบบรถ10 ล้อเลยนะ นิ่มบวบ นี่ครับนี่ เป็นระบบไฮดรอลิกรองรับ
เก้าอี้คนขับครับ อ่า หรือเขาเรียกว่า เบาะถุงลม อะไรนะ เหรอ เบาะถุงลม เบาะถุง จ ลม ริง ๆ มันก็ไม่ใช่ถุงลมไม่ใช่ถุงลม มันเป็นไฟฟ้าด้วยนะพี่นะ มันเป็นกระบอกไฮดรอลิก อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวเชิญ กล้องมาทางนี้ คาเมล่าแมนทางนี้หน่ ดี อย กว่าไหม นี่ มันจะ นี่ เห็น อยากให้เห็น ครับโอเค โอเค ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้มันก็มีตัวล็อกไว้นะ แบบถ้ามันนุ่มนวลเกินไปเนี่ยครับมันก็จะ อ๋อ ไม่ขึ้นไม่ลง บางท่านไม่สะดวกเพราะบางทีขับแล้วเมารถ แบบดิ้ง คือ อะไร รถใน เงี้ย หนึ่งรุ่นน่ะ เราพยายามตอบโจทย์กับที่ ใช้งานได้หลากห คน ลาย ขับรถใช้งานได้หลากหลายนะ ครับผม อ่า ต่อไปครับพี่เหมา4จุดผ่านไปแล้วแล้วก็จะมีรุ่นแท็บซียาวนะครับ ที่เป็นตัว6เมตร5นะ อืม 6เมตร5เนี่ย ครับ จะมีให้ถังน้ำมันมาเป็น200ลิตร ตัวยาวกว่านี้ ใช่ อันนี้ยัง ตัวนี้ เป็ มัน5เมตร6มันจะเป็น100ลิตร นี่เป็น100ลิต ครั ร บ อยู่ใช่ไหมครับ เฉพาะตัว อันนี้ 6เมต อั ร นนี้100 5 ลิตร จริงๆ100ลิตรนี่มันก็ใหญ่แล้วนะพี่นะ โอ้แค่นี้ก็วิ่งกันยาว เหลือแล้วนะ ใช่ครับ เพราะมันป เพ ระหยัด ราะรถเรา น้ำมัน ประหยัดอยู่แล้ว ครับ นะครับ นะอวยไปอีก เอาสุดท้ายเรื่องอะไร อย่างที่ผม ไหมยางไหม ฮะไหน ยางตัวนี้เปลี่ยนยางแล้ว ยางเหมือนเดิม อ๋อ กระทะล้อเหมือนเดิมนะค ครั รับ บนี่โอ้ยใจแป้วเลยผมว่าจะ ทำไม อะไรหน้าอย่าง นึ นี้ กไม่ออก ะรหน้า ใช่ไหม เจอแล้วนี่เจอแล้ว โอเค นี่เห็นไหมครับ กระจกทรงใหม่ อ่า เฮ้ยนี่มัน ตัวเดิม ทรง เห็นไหมมันจะออกทรงแบนๆใช่ไหมฮะ ครับ ถ้ากล้อง ครับ ซูมให้ดูนะฮะนี่ตัวนี้มันจะออกทรงแบบ ดูมัน ดูใหญ่บึกบึน บึกบึน แบบรถ10ล้อ จริงๆ อันนี้มันก็เหมือนรถ10ใช่พี่นัทพูดเมื่อกี้ถูกเล อื ย ม คือ ไปดูกระจกรถ10ล้อ 360 คือแบบเดียวกัน ใช่ใช่ใช่ นะครับนี่ครบ 360 6 ข้อ ทีนี้ต่อไปเราไปพูดถึงกฎหมาย อ่า การต่อตัวถังกันบ้าง ครับ ดีกว่านะครับ เริ่มจากในเรื่องของความกว้างก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวเราดู อ่ะ จากตัวนี้เลย เพราะ เดี๋ยว ว่า เราปิดประ มัน ตู เป็น ซะหน่อย รถที่ถูกต่อมาเรียกว่าเป็นกระบะใครๆ ครั ก็ บ ใช้รุ่นนี้ ครับ ส่วนมากนะครับ เป็นกระบะมาตรฐาน ความกว้างเนี่ยปกติอะครับเขาจะไม่ได้ต่อเต็มความกว้าง ครับ เนาะเพราะว่าตัวถังด้านข้างเนี่ยมันจะยื่นออกมาเยอะ อืม แล้วเราจะมองกระจกมองข้างซ้ายขวาลำบาก อ๋อมันจะบังนะ ใช่ครับ ครับ แต่ต่อกว้างได้เท่าไหร่มันมีกฎเกณฑ์บอกไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ นี่เรามีอุปกรณ์นะฮะ อ่า ดึงตลับเมตรมาครับ จากหน้ายาง แก้มยางนี่ แก้ม ใช่ปะ ยางไม่ใช่หน้ายาง ครับ ถ้าหน้ายางมันจะวิ่งบนถนน ครับ นี่คือแก้มยางนะครับ ดึงตลับเมตรออกมา ต้องไม่เกิน 15 เซนติเมตรนะครับ จากไหนฮะ จุดจากแก้มยางครับ อ๋อ15 นี่ ซ พี่เหมาชี้พี่เหมา อยู่ ชี้ ตรงนี้ดีกว่า พี่เหมาชี้ กล้องจะได้ 15 เซนติเมตรนะครับนี่ 15คือตรงนี้ คือความกว้างสูงสุดนะครับ ใช่ไหมฮะ15 ความกว้างสูงสุดนี่วัดจากตรงไหนพี่เหมาครับ อ่า จุดที่ยื่นที่สุดของ ต้องเป็นบานพับแล้วทั้งนั้น ใช่ ไหม ถูกต้อง า ตรงเดี๋ยวนะโอ้ผม เดี๋ยวผม ขอ จะ เก็บ ช่วย โทรศัพท์นิดหนึ่งอ่ะนี่ฮะ พี่นัทผมจับอันนี้ให้ โอเคนะครับ วัดให้เห็นเลยนะ นะครับ ว่าวัดกันแบบไหน เนี่ย15 เซนติเมตรนะครับ วัดมาที่จุดที่ยื่นที่สุดของตัวถังนะครับ ไม่ใช่บริเวณนี้นะ บานพับนี่ยื่นที่สุด นี่ยืม นะครับ ตะล็อกหน่อย อ่า นี่ใช่ไหมแบบนี้ป่ะ ใช่ แล้วก็ นะครับ ดึงลงมา ถ้าต่อตัวถัง ไม่เกิน กว้าง จุดที่กว้างที่สุดของฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเกิน 15 เซนติเมตรจดทะเบียนไม่ได้นะครับ อืม ผิดกฎหมายนะครับ เอ๊ะอย่างนี้ถ้ารถ6 ล้อตัวสั้นเดี๋ยว ครับ ไปพอดูหน่อยอันนี้ก็วัดเหมือนกันอย่างนี้ เหมือนกันครับกฎเกณฑ์ทั้ง 6 ล้อทั้ง 10 ล้อ อ๋อ นะครับ ในเรื่องของความกว้างตัวถังนะครับทำ ไม่ ได้ เกิน15ใช่ไหม ทำได้ ครับ เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรกว้างเกิน ใช่ แล้วกว้างรวมนี่ล่ะมันจะ อย่าง FRR เนาะตัวนี้นะครับจากแก้มยางฝั่งซ้ายถึงฝั่งขวาเนี่ย2เมตร16 เซน อืม บวกความกว้างตัวถังได้อีกฝั่งละ15 เซน2ฝั่งก็ 30 เซนเพราะฉะนั้นกว้างรวมจากซ้ายไปขวาจะได้2เมตร46 เซน ก็ต่อได้2 เมตร 46เลยเหรอ 2เมตร46 กว้างนอกนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ความกว้างในโอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของความสูงกันบ้างดีกว่านะครับมาดูด้านหลังครับจะง่ายหน่อย อย่างนี้เราต่อมาเท่าไหร่พี่นัท ครับ เดี๋ยววัดกัน วัดก่อนก็ได้ เนี่ย เท่าไหร่เอ่ย 2จากสุดขอบมาสุด อันนี้ยังไม่รวมมันพับเนาะ ใช่ 2 เมตร 37 2เมตร37 ก็ไม่เกินที่มนัสว่า รวมบันพับด้วยก็น่าจะ2เมตร 2 40 เศษ 2 เมตร 40 นะครับ ทีนี้ ได้ เมื่อกี้เราบอกว่ากว้างได้เต็มที่2เมตร46 ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เกิน ไม่เกิน ความกว้างไม่เกิน อันนี้เหมือนว่าเผื่อระยะขอบอันเนี้ยนะครับประมาณ6เซนข้างละ ใช่ 6กับ12ลูกค้าก็จะได้ภายใน ความหนา ประมาณประมาณ2เมตร20คิดว่าไม่ขาด2เมตร ใช่ครับ 2เมตร20 ใช่ครับ ก็ท่านใดที่ต้องวางพาเลทวางกล่องวางอะไรพวกเนี้ยก็คำนวณจากกว้างในของ FR ได้เลย กว้าง 2 กว้าง เมต ก ร ว้างใน 20 ตัวนี้จะได้ถึง2เมตร30 อ๋อ เนาะเพราะว่าเผื่อความหนาของผนังด้านข้างอีก ครับ 16เซนติเมตรฝั่งละ8เซนได้อยู่ อ๋อได้อยู่ นะครับ 2เมตร30คืออันนั้นคือแม็กซิมัมเนาะ ใช่แม็กซิมัมคือสูงสุด แต่ นะครับ ก็ต้องดูด้วยนะว่าทางที่เราจะเข้าไปอ่ะ อ่า มันกว้างขนาดพอไหม ใช่ นะเรามองกระจกหลังจะเป็นยังไงนะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ต้อง ถู เผื่อไว้ด้วย ทีนี้ความสูงครับพี่เหมา ครับ ความสูงเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ดูยังไงฮะ ถ้าตัวถังมีความกว้างไม่เกิน2เมตร30เซนติเมตร ครับ ความสูงวัดจากพื้นดินถึงจุดที่สูงสุดของตัวถังรถ อืม สูงได้ไม่เกิน3เมตรนะครับ ไม่เกิน3เมตร ครับ คือ2เมตร30 สูงได้ไม่เกิน 3 3 เม เม ต ต ร ร อ๋อ วัดจากพื้นดินนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคยมีกรณีผิดพลาดมา ครับ นะครับต่อตัวถังมาแล้วเนี่ยวัดความกว้างไม่ถึง2เมตร30แต่ความสูงดันไป3เมตร20อย่างเงี้ย เกินสิ เรียบร้อยเลยครับ กลับมาแก้ ขนส่งบอกกลับบ้านไป โอ้ นะครับ ต้องแก้ไขให้ถูกต้องก่อนนะค ครั รับ บ เพราะฉะนั้นอย่างคันนี้นะครับ วัดได้เท่าไหร่2เมตร40กว่า 2 เนาะ เม เมื่ ต อ ร กี้นะ มันเลย2เมตร30ไปแล้ว เลย แต่ไม่เกิน เพราะ ที่ ฉะนั้น กำหนดไว้สูง ที่บอก สุด ไว้ที่แจ้งไว้ ครับเพราะฉะนั้นสูงสุดจะได้ถึง4เมตร 4 เมตร ถูกต้อง 10 ถ้า ล้อ ต่อ ดีๆ กว้าง เลย เท่านี้นะ จะบอกว่า FR คันนี้ต่อสเปคใกล้เคียง10 ล้อมาก ใช่สูงได้4เมตรเท่ากับรถ10ล้อ ร เล ถ ย 10 ล้อเลย ถูกต้องครับ โอ้โห แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ต่อสูงถึงเกือบ4เมตรหรอก เพราะว่า 1 เราต้องคำนวณถึง ระยะนะ CG Center of Gravity อ่า คือจุดศูนย์ถ่วงของรถ ศูนย์ถ่วง ด้วย ของรถมันก็จะ นะครั สูงไปด้วย ถ้ามันสูงมากๆเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงมันก็สูง ครับ การยึดเกาะ การเลี้ ถ ย น วน นะ การขับขี่การเลี้ยว ใช่ อะไรพวกเนี้ย ใช่ ประสิทธิภาพมันก็จะลดลง มันเรื่องของความ นะครับ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่า 10 ล้อที่เขาสูงได้เพราะ ใช่ ยางเขาใหญ่แล้วเขามี 10 ล้อนะครับ ใช่ครับ อันนี้มัน 6 ล้อ ครับ ยังไม่ได้หน้ากว้างขนาดนั้น เรื่องที่ 3 เรามาพูด ครั ถึ บ งความยาวกันบ้าง ความยาว กว้างแล้วสูงแล้ว ครับ ต่อไปก็เป็นความยาวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างรถดีกว่าครับ เชิญ อ่ะ ด้านนี้ ตรงนี้ ดีกว่า เนอะ สว่างๆเนาะครับ FR ของเรามี 3 ช่วงความยาวครับพี่เหมาครับ ครับ มีช่วงเท่าไหร่บ้างครับ ช่วง พี่เหมา 4 เมตร 20 นะครับ แล้วก็ 5 เมตร 60 ครับ แล้วก็ 6 เมตร 50 อ่า 3 ช่วงความยาว ใช่ มีทั้ง 190 แล้วก็ 210 นะครับ ครับ FR 2 รุ่นนี้เลยครับ ใช่ทีนี้เนี่ยบางครั้งลูกค้าบอกว่า ผมต่อความยาวเท่าแชสซีมันยังไม่พอกับ ไม่ การ เพียง ใช้ พอง านของ ยังไม่พอใช่ไหมครับ 6 6 เมตรครึ่งนี้ยังไม่พอกัน ผมจะต่อกระบะหรือต่อตู้ให้มันยาวกว่านี้ได้ไหมครับ อ่า ได้ไหมครับ ได้ไหม พี่เหมา ได้ครับ ว่าได้ไหมได้หรือไม่ได้ ให้มันเลยมา ได้ดี ใช่ไหม เออ เลยอีกนิดหน่อยหยวนๆหน่อยนะ อ่า อะไรอย่างนี้เปล่า ฟันธงนะครับว่าได้ แต่ก็มีข้อแม้นะครับ มีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ครับ กฎหมายว่าไว้ว่าความยาวนะครับของระยะยื่นท้ายเรามีศัพท์เกิดขึ้นอันหนึงแล้วระยะ เรา ยื่นท้าย เราขึ้นตารางไว้ให้แล้วนะครับ อ๋อ ทางทีมงานขึ้นตารางไว้ให้แล้วก็จะเป็นศัพท์ที่มนัสพูดได้เลยครับ ครับ ดูตาม ระยะยื่นท้ายนะครับ ก็จะวัดจากดุมล้อหลังนะครับ ตัวนี้ไปจนถึง ปลายเชสซี ปลายสุดของตัวถัง เหรอครับ ตรงนี้ นะครับ หรือปลายชัสซีก็ได้ ปลาย ถ้าเรา ชัสซี ยังไม่ต่อ คือ ตัว ถ้า ถัง ถ้าใน นะครับ ในไลฟ์นะครับที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยจะเป็นปลายเชสซี ก็คือ ROH ROS ดูนะครับในช่อง Rear ROH Overhang เรียโอแฮงใช่ครับ ครับผมคือระยะยื่นท้าย ยื่นท้าย จุดที่ผมบอกคือดุมล้อหลังไปจนถึงปลายชัสซี ในนี้ก็จะบอกไว้ให้แล้วเขาคำนวณมาให้ จะ แล้ว ต้องมีความยาวสูงสุดไม่เกิน 66%ของระยะฐานล้อ 66%ก็คือ2 ใน 2 ใน 3 3 ของระยะฐานล้อระยะฐานล้อนะครับพี่เหมาชี้ดุมล้อด้านนู้นนิดนึงระยะฐานล้อคือวัดจากตรงกลางของล้อหน้านะครับ ครับ ไปถึงตรงกลางของล้อหลัง ครับอันนี้เราเรียกในนี้คือตัว วิลเบส WB WB นะครับถ้าตามแคตตาล็อก WB จะดูที่ตัวหนังสือที่เขียนกำกับว่า WB WB นะครับ Wheelbase นะครับ วัด Wheelbase จาก คือช่วง กึ่ง ฐาน กลางล้อหน้าไปจนถึงกึ่งกลางล้อหลัง ครับ นะครับถ้าเป็นรถ10ล้อครับพี่เหมา ครับ ก็จะวัดจากกึ่งกลางล้อหน้าไปจนถึงเพาโบกี้ ผมกำลังจะถามว่ามันมี2ล้อจะวัด ก็10ล้อ ไหน ล้อหลังมี2ล้อ อ่า อ่า ก็คือมันจะมีอีกล้อหนึ่งตรงเนี้ยเนาะก็คือตรง ใช่ เพาโบกี้เพา ตรง แนบ ที่มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างล้อหลังเพาหน้า อ่า ด้านหน้ากับ
ด้านหลัง ครับ นะครับอันนี้เราพูดแต่6ล้อก่อนแล้วกันเดี๋ยว ครับ จะได้ไม่งงนะครับ ครับ คือถ้าระยะเนี้ยสมมุติว่าผมสมมุตินะให้เป็นตัวเลขง่าย กลม ๆ3 เมตร ๆ3 เมตร ระยะยื่นท้ายได้2 ใน 3 ของ 3 เมตรก็คือได้ 2 เมตร ถ้าตัวนี้มีอยู่แล้ว1 เมตร ถ้าตัวนี้มีอยู่แล้วต้อง1 เมตรต่อได้อีก 2 เมตร ต่อได้อีกเมตรหนึ่งสิ อีกเมตรหนึ่ง ต่ออีกเมตรหนึ่งรวมเป็น พูดผิด 2 เมตร พูดผิดใช่ครับ โอ้โหจะยาวไปไหน นะครับ จะยาวไปไหน ครับ นี่คือหลักการคำนวณหลักการคิดนะครับ ใช่ต่อ ความยาว ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคำนวณมาให้แล้วว่ารถ FRR ที่เรามีอยู่ 3 ไซส์เนี่ย ครับ 4 เมตร 3 5 เมตร 6 6 เมตร 5 เนี่ย ครับ นะครับ ตัว 4 เมตร 3 เนี่ยครับ จะต่อยื่นได้อีก 848 มิลลิเมตร 80 เซน 84.8 เซน ต่อยื่นออกมาอีกเหรอ ใช่ โอ้โหเดี๋ยวนะ สำหรับ พี่นัท ตัวชัสซียาว 4.3 4.3 ครับ ครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ 5.6 จะต่อยื่นได้อีก 1.01 เมตร ก็คือ 1 เมตรกับอีก 1 เซน ครับ 1 เมตรแล้วกันเอาง่ายๆ ตัวนี้ต่อยื่นได้อีก 1 เมตร จากเดิมที่มีอยู่แล้วที่ จาก เห็น เดิมที่มีอยู่แล้ว 5 เมตร 6 ก็เป็น 6 เมตร 6 อ่ะ อย่างนี้ผมก็ซื้อรุ่นนี้ผมไม่ต้องไปซื้อ6 เมตร 6 แล้ว ไม่ดีครับ เพราะว่าความสวยงามมันไม่ได้ เราต้องคำนึงถึง หางยาวน่ะ ใช่ แล้วถ้าเกิดน้ำหนักไปกดลง ด้ ไปวางไว้บนท้ายมากๆเนี่ย ใช่ ล้อ วิ หน้า เบร มันก็จะไม่เกาะ ต้องบอกว่าวินเบรตัวตัว ครับ 5 เมตร ใช่ 6 ระยะวินเบรก็คนละช่วงกับตัว6 เมตรครึ่ง ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คือต้องบอกว่ามันคำนวณมาแล้วสำหรับ อืม ช่วงยาวขนาดนี้ ครับ ที่พี่นัทกำลังแนะนำเรื่องการต่อตัวถังเนี่ย ครับ มันเหมาะกับงานต่างๆ ที่บางทีคุณอาจจะลูกค้าอาจจะขนของเบา ครับ มากแบบพวกกล่องโฟมที่จะต้องเหมือนขนมกล่องลังต่างๆอะนะ แล้วอีกอย่างครับ เขายื่น พี่เหมา ไป ส่วนต่างของราคาหัวชัสซีของตัว5เมตร6กับ6เมตร5มันต่างกัน10,000เดียว คุณเอา5เมตร ซื้อใหม่เถอะ 6ให้ ซื้อ คุณเอา5เมตร ให้มันสมดุล 6ไปต่อให้เป็น6เมตรครึ่งผมว่าจ่ายแพงกว่าซื้อ6เมตร5ไปเลยอ่ะ ใช่ นี่ แล้วก็มันมีจุดต่อของเชสซีแล้วมันก็ไม่ ใช่ครับ เหมาะ ใช่ครับ แต่อันนี้ให้ดู ตัวสุด อาจจะ ท้าย ยืดมานิดหน่อย ตัวสุดท้าย6เมตรครึ่ง ครับ 6เมตรครึ่งเนี่ยต่อเพิ่มได้อีก1เมตร16เซน ไปไกลเลยนะ ย าวอีก ไป7 เมตรครึ่งแล้วนะไป7 เมตร 60 7 แล้ว เมต นะ ร6แล้ว7เมตร โอ้โห7 เมตร 60 ผมนึก ครับ ถึงอะไรพี่นัทผมนึกถึง ไอ้ FTR FTR 240 แรงม้า ตัวยาว อืม ครับแต่พี่เหมาครับอย่างที่เราบอกตอนแรกนะครับ ครับ เราไม่แนะนำให้ต่อเต็มขนาดนั้น อ่า นะครับมัน ก็ จะเสีย อย่าไปต่อเต็ม เพราะว่า แม็ก วิศวกรเขาคำนวณไว้ว่าเนี่ย ให้เหมาะ ชัสซียาวเท่านี้ช่วงฐานล้อเท่านี้มันดีที่สุดแล้ว ใช่ใช่ นะครับในการขับขี่ แต่ ในการเกาะ ด้วย ถนน ด้วย ของรถ ด้วยการตอบโจทย์ของการบรรทุกของลูกค้าบางท่านนะครับบางทีต้องการแม็กซิมัมที่กว้างใน2 เมตร 30 มันก็ทำได้ ได้ หรือว่าบางทียื่นท้ายอย่างตัวเนี่ย5 เมตร 60 ผม อยาก มัน ได้สัก ต้องใส่ 6 5 เมตร 6 7 5 เมตร 7 5 เมตร 8อย่างเงี้ย อ่า โอเคกังวลว่าเดี๋ยวจะต่อไปแล้วจะทำได้จะจดทะเบียนผ่านไหม ครับ เพราะมันยื่นเลยเจสซีมามันยั ค ง รับ ผ่านอยู่นะครับ ทีนี้นี่คือในทางเทคนิคนะพี่เหมา ฮะ ส่วนในทางปฏิบัติเนี่ยเวลาเอาไปจดทะเบียนเนี่ย อืม เอ่อหน้างานหน้างานกับขนส่งในแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน จริงๆ กฎหมายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องของการเข้าไปตรวจหรือการดึงตลับเมตรของแต่ละที่เนยนะครับก็อยู่ที่เขาจะมีบอกว่าดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ดุลพินิษครับ โอเคครับ ใช่ เพราะเจ้าหน้าที่แต่ละที่คนละคนกันครับ แต่ต้องออกปากไว้ก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต่อระยะยื่นท้ายเนี่ย อืม ไม่เกิน 2 ใน 3 ของระยะ ก็จริ ฐาง นล้อถูกต้องแล้ว ครับ แต่ไปตรวจสภาพแล้วจดทะเบียนที่ขนส่ง บางทีนายช่างต้องการความมั่นใจว่ารถคุณเนี่ยต่อมาถูกต้องมี ครับ มาตรฐานตาม ใช่ หลักวิศวกรรม ใช่ ก็จะขอใบ แบบ แบบ แบบรับรองแบบรับรองของวิศวะ ที่ได้รับการรับรองจากวิศวก มัน ร ก็จะเป็น ที่ ประ ได้ เด็น รับ ขึ้น การ มา อ อีก นุญาต มันก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาอีกเนอะ นะครับ ใช่ แต่บางครั้งนายช่างไม่ได้สนใจโอเค คุณต่ออยู่ในช่วง ครับ 2 ใน 3 ดูแล้วมั่นคงแข็งแรงโอเค ไม่เป็นไรก็จดทะเบียนได้เลย ใช่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนครับว่าจะมี คดี ค่า พ ใช้ ลิก จ่าย คดีพลิกเลยนะ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือไม่ถ้าคุณไปต่อชัสซี ใช่ก็ อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้ ก็เรียกว่าเป็นดุลพินิ นะครั จ บ ของเจ้าหน้าที่นะครับ ใช่ครับ คือเขาดูแล้วว่าต่อมาแข็งแรงหรืออย่างไรก็แล้วแต่ อ่า บางทีอาจจะต้องใช้แบบ ครับแล้วอีกนิดนึงครับผมอย่างถ้าเป็นตู้ทึบเนาะก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ ไปดูตู้ทึบกัน แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวพี่เหมา เอาอย่าง ขอดูตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าเป็นกระบะคอกนะ อ๋อ ทำไมมันทำทึบได้แค่นี้แล้วมันถึงจะต้อง ทำอี มี กได้ ช่ ไหม องมีรั้วมีอะไร ใช่ใช่ เขามีกฎหมายบอกไว้ครั ครับ บ ว่า ถ้าเป็นรถที่น้ำหนักบรรทุกรวมไม่เกิน18 ตัน ไม่เกิน นะฮะ 18 ตัน รวมนี่คือรถ
ตัว รถ ถัง รวมของที่บรรทุก อ่า ไม่เกิน 18 ตัน ครับ ก็คือตั้งแต่ 2 ตันอัพอะตั้งแต่เอลตระกูลเอลทั้งหลาย 130 แรง ไปจนถึง FTR อ่า ครับ จะต่อฝาข้างทึบได้ไม่เกิน 60 เซน อัน ติ นี้ เมตร พื้นอันนี้พื้น นี่ พื้นนะครับ 60 เซนติเมตร จากพื้นวัดจากพื้น อันนี้ ะครับ ต่อแค่ 50 ผ่าน 50ผ่าน แต่ถ้า ก็คือไม่ ต่อ เกิน เกิน 60 เมื่อไหร่จดทะเบียนไม่ได้ ถ้า เพ มัน ราะว่า ทึบ เพราะว่าบางทีต่อ 60 ครับ ก็หนักไป ใช่ เนาะแล้วก็เว้นช่องไว้ให้เรื่องของน้ำหนัก แล้ว ไล่ ช่อง เบาไล่เบาไล่เบา ช่องกฎหมายบอกว่าต้องพอหลังจากฝาทึบเนี่ยเพราะ อ่า ต้องมีช่องสลับกับไอตัวทึบมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ อ๋อ ทีนี้ไอตัวช่องเนี่ยกฎหมายบอกไว้อีกว่า ครับ จะต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า5เซนติเมตรครับผมนี่พอดีเลยช่องนี้5เซนเห็นไหมฮะ แต่ถ้าไม่ถึง5เซนนี่ผิดกฎหมายนะครับช่องนี้ เออ ส่วนอันนี้ผ่านชัวร์ๆไป10เซนเลยเห็นไหมฮะ แต่ว่าต้องไม่เกิน 10 เซนเหมือนกันนะไหม ใช่ถูกต้องนะค ไม่ รับ น้อยกว่า 5 เซนแต่ไม่เกิน 10 เซน ส่วนตัวนี้ รั้ว ต้อง ทึบ ไม่มากกว่า 10 เซนติเมตร โอเคไม่เกิน อันนี้ 7 เซน ผ่าน 3 นิ้วก็คือกล่องเรียกว่าถ้าเกิดจะให้จำกันนะครับสำหรับที่จะต่อตัวถังเหล็กกล่องเนี่ยหน้า 3 กับหน้า 4 ใส่ได้ไม่ผิด ถูกต้อง อย่าไปใส่หน้า หน้า 4 มันจะ 10 เซนพอดี 5 ใช่ครับ ครับ เนาะอันนี้หน้า 3 นะครับ ครับ โอเค ส่วนช่องนี้ต้อง แต่อันนี้ มากกว่า น่ารัก 5 เซน ชงมาตั้งนาน โอ้โห เข้าเรื่องจนได้นะ โอเค เยี่ยมมาก ต่อ ครับพี่เหมาต่อ ทีนี้เดี๋ยวเราไปหน้ารถดีกว่า เราสรุปช่วงท้ายหรือว่ามีอะไร อีกนิดนึงผมนึกได้ตรงนี้พอดีเห็น ครับ เรื่องของอุปกรณ์สติกเกอร์นะครับสะท้อนแสง อืม นะครับด้านข้างเนี่ย นี่กฎหมาย ให้เป็นสีเหลืองหรือ หรื สี อ ขาว สีขาว นะครับ ครับ แล้วก็อุปกรณ์ ด้านท้าย ตัวนี้เราเรียกว่าอุปกรณ์ แผงทับทิม แผงทับทิมนะครับ ครับ อันนี้สติกเกอร์ อุปกรณ์ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะไม่ใช่สติกเกอร์ ต้องมีนะ ต้องมี ด้านท้ายสีแดง ด้านท้าย ด้านท้าย ด้านท้ายได้สีเหลืองกับสีแดงครับ สีขาวไม่ได้ แต่ผมอยากแนะนำว่าสีแดงอย่างเดียวเท่านั้นเถอะ นะ นะเป็นสีแดงจะดีมาก อ๋อ ไม่ พูดถึงสติกเกอร์ ครับ สติกเกอ ด้านท้าย ร์ได้เหลืองกับแดง ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นทับทิมให้ไปใส่เป็นสีแดงดีกว่า สีแดง เนาะ ดีกว่ามั มันดูอันตรายดี ครับ จะบึ้มตูดเขาแล้ว ปลอดภัยนะครับ เออ นะครับ อันนี้ก็เป็นสี นะฮะ เหลืองด้านข้าง โอเคถูก ถ้าเป็น อง ตู้ก็ต้องมีขอบข้างบนบอกนะครับ ครับ บอกมันจะบ่งบอกความสูง ความสูงใช่ แต่ตัวเนี้ย สำคัญ กฎหมายตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะ สำคัญ ผมว่ามันปลอดภัยมาก ๆ เลย ใช่ ตอนกลางคืนมาเนี่ยถ้ารถจอดไม่ได้เปิดไฟอะไรเนี่ย แล้วเราขับมาเนี่ยแสงไฟรถเรามาสะท้อนกับตัวเนี้ยโอ้โหมันชัดแบบชัดแจ๋วเลยอะ ใช่ครับพี่นัท คือถ้าคุณยังไปชนเขานี่แสดงว่าคุณหลับในแน่นอน นะครับมันไม่มีอุบัติเหตุช่วยลดอุบัติเหตุได้เย โดย อะ เฉพาะหัวลากเทรลเลอร์นะครับที่เป็น ครับ พื้นเรียบอ่ะ อืม พื้นเรียบแล้วไม่มีอะไรอยู่ในบนรถน่ะ แล้วมันยาวๆพี่นัท ครับ บางทีมันไม่เห็นเลยนะครับ เขาติดตัวนี้ไว้มัน ผม ก็ ว่า ปลอดภั กฎหมายตัวเนี้ยผมสนับสนุนและเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ ครับ ปลอดภัยมากๆเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่ารถ FRR เนี่ยหล่อขนาดนี้นะครับ ฮะ มีแคมเปญดีขนาดไหนครับพี่เหมาค ครั รับ บ แคมเปญนะครับแล้วก็ เผยไตได้แล้วถึงเวลาเผยไต ไต่ก็จะมีตอนนี้แคมเปญจนถึงสิ้นเดือน ครับ นะครับ อืม สิ้นเดือนนี้ครับพฤษภาเนาะ อ๋อฮะ 35,000 บาท ครับ 35,000 บาท 35,000นะ กับส่วนลดที่เรามีอยู่แล้ว ครับ นะครับของทาง คิง บริษัท ยนต์ ทางบริษัทคิงยน นะครับ ต์ของเจ้ากคิงยนต์นะครับ มี ครับ ให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ได้อีก ด้ เบ วย อร์หนึ่ง ผมว่า นะครับ เรียกว่ารวมๆเนี่ยร่วมแสน รวม100,000 บาท ร่วมแสนยังมีให้เลือกเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ครับ ดอกเบี้ยที่ถูก ใช่ 2 บาทกว่า 2 บาท 30 ดาว 25%ผ่อน 4 ปีลงมา 2 บาทเท่าไหร่นะพี่ เฮ้ยต้องผ่อน 4 ปีถ้า 4 ปี ถ้าลงมาไม่ได้ เดี๋ยวธนาคารได้ดอกเบี้ยน้อย เป็นเงื่อนไขของ ใช่ ธนาคารนะครับ ต้อง ก็ 25%ดาว 25 2 บาท ผ่อน 30 4 ปี 2 บาท โอ้โห 30 ถูกเหมือนซื้อรถปิกอัพเลยอ่ะ ปิกอัพเลย เนาะถูก นี่ มาก คือ ๆ แค นะ ม ครับ เปญที่ดีมากสำหรับ FRR นะครับรุ่นใหม่คือ ใช่ ดอกเบี้ยตัวนี้ถูกมากๆ น่าสนใจมากๆ เป็นหน้า ะครับ ใหม่เฉพาะไฟหน้าผมบอกเลยถ้าเกิดจะต้องไปเปลี่ยนเป็น after market นะเห็นเขาเปลี่ยนกันอะ อ่า ข้างหนึ่ง10,000 กว่า เอ ข้า อง เดียว ใช่ 10,000 ใช่ กว่า เบ้านี่ไฟสูงไฟต่ำเบ้านี้เนี่ยเบ้าตัวล่างเนี่ย ข้างละ10,000 กว่า หมื่นปลายๆด้วยนะ ใช่สอง ครับ ข้างก็จะ 40,000 แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนนี่มันไม่ได้เปลี่ยนทั้งโคมหมดเลยนะ ใช่ เนี่ยมันแบ่งเป็นเนี้ยตัวเนี้ย ครับ ตัวล่างเนี่ยเปลี่ยนได้ อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครอยากตัวนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นไฟเบ้าตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกว่าจะมีของแจกเดี๋ยว เอาขอของแจกมาโชว์หน่อย ขแจ ครั ก บ หน่อยก็เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วเนาะเรื่องของจุดต่างพี่นัทแนะนำไปแล้วจุดต่าง6 จุด 6 จุด 6 จุดนะครับจำง่ายๆ ก็มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ไม่ต้องตอบมาหมด
เอาแค่ อันเดียว ที่ท่านชอบอ่ะ นะครับอย่างเดียว อย่างเดียวนะครับ นะครับ 3 ท่านแรก ตอบมาเลยว่าชอบจุดต่างจุดนี้เพราะอะไรแค่นั้น ให้เหตุผลมาด้วย แค่นั้น นะครับให้เหตุผลด้วยนะค สิ่ง รับ ที่เราเป็นของรางวัลให้นะครับ ว่าชอบจุดที่เปลี่ยนไป1 ใน 6 จุดไหน จุดไหน จุด เพราะ เดียว อะไร เอาจุดเดียว ใช่ เพราะอะไร ใช่ อ่ะ นะครับ 3 ท่านแรกที่ตอบมาในคอมเมนต์นะครับ รับไปเลย เดี๋ยวส่งไปให้เลยนะครับ เสื้อยืดแขนยาว ได้รับการสนับส ปลา นุ ย น เป็นจัมป์ปลายแขนจัมป์นะฮะได้รับการสนับสนุนจาก ทิสโก้ออโต้แคช ธนาคารทิสโก้นะครับอันนี้ นะค ข รั อบบ พระคุณมากนะครับ ขอบ ก็ คุณ เป็น ครับ พันธมิตรอีกพันธมิตร พันธมิตร ทุยเดี๋ยวบิดบ้วนลิ้นทิ้งก่อน พันธมิตรนะครับที่ดี ครับ เสมอมานะครับก็ขอบพระคุณสำหรับของรางวัลสนับสนุนพรีเมียมอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ เสื้อเนื้อผ้าดีมากครับใส่เสื้อแขนยาว อย่าลืมตอบกันเข้ามานะครับ3 ท่านแรกนะครับ ท่านที่ 4 ไม่ทันนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวขับรถครับ ครับ พอดีเลยเพราะรถเราแอร์เย็นมาก หนาวเลย หนาวครับหนาวโอเค ทีนี้นะครับ FRR ของเรานะครับ รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนี่เจ๋งไหม 5 ปี ร รถบรรทุกนะครับ ครับ แล้วต้องบอกว่ารถบรรทุกมีการใช้งานเนี่ยเรื่องของการสึกหรอมันเกิดขึ้น ครับผม สิ่งที่ทำให้คุณมั่นใจลูกค้ามั่นใจได้คือการรับประกันเที่ยวยาวขนาดเนี้ย ยาวครับผม ยิ่งขับมากกิโลมากยิ่งได้เปรียบ ไม่จำกัดระยะทางนะ ใช่ครับ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีข้อแม้ มีแต่ด้วยเหรอ ใช่ โอเค 2 ปีแรกเข้าศูนย์ให้สม่ำเสมอนะครับ อ๋อก็คือ เข้าศูนย์ทุก 20,000 กิโลเมตร ตามเงื่อนไขหรือ 6 เดือน แล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน โอเค นะครับ บางทีบางท่านวิ่งน้อย เพราะว่าถ้าท่านรับรถออกไปแล้วท่านไม่เข้าศูนย์เลย เราไม่มี เราไม่ได้การตรวจเช็ค ศูนย์ ไง บริการไม่มีประวัติ เรา ว่า รับ รถท่านทำอะไรมาบ้าง ใช่ แล้วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไปแก้ไขอะไรโดยช่างที่ไม่มีความรู้จากทางอีซูซู ใช่ เราก็ไม่สามารถ มั รั น บป ก็ ระ รั กับ น ประ ให้ กัน ได้ กันยากเนาะ นะครับ แต่ว่า ถ้าท่าน บางที เข้าศูนย์สม่ำเสมอ ใช่อย่างที่บอกคือ นะครับ 20,000 โลหรือ 6 เดือน บางทีเอ๊ะทำไมต้อง 6 เดือน 20,000 โลแป๊บเดียวบางท่านก็เดือนเดียวก็วิ่งถึงแล้ว แต่บางงานลักษณะบางงานเช่น FR ของเราอะครับก็จะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นมิกเซอร์เนี่ยมันวิ่งน้อยระยะใกล้ ครับ บางที 6 เดือนยังไม่ 20,000 เลย อันเนี้ยก็ต้องเข้าศูนย์ แต่ นะครับ มิกเซอร์มันข้อยกเว้นนะ มันจะ เป็นอีก เข้า แบบ ทุก หนึ่ง 10,000 โล เป็นรับประกันอีกแบบหนึง นะครับ ใช่ อัน ค นี้ รับ ส่วนถ้ารถอื่นทั่วไปที่ไม่ใช่มิกเซอร์ก็จะเข้า ใช่ ทุก 20,000 โลหรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่ ถึงก่อน ครับผม นะครับทีนี้ แล้วก็จะต่อให้อีก 3 ปี ต่อให้อีก 3 ปี อั ด้วย ตโนมัติ อัตโนมัติ อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลยนะครับ แล้วมีอี สะ ก ดว จุด มาก หนึ่งมีอีกจุดหนึ่งนะครับ อะไรครับ บางครั้งลูกค้าบอกว่าผมใช้มันจะมีแคมเปญให้ส่วนลดให้ 10 ครั้งทุก อ๋อ 20,000 กิโล 10 ครั้งก็ได้ 200,000 กิโลหรือ 60 เดือนก็คือ 5 ปี 5 แล้ว ปี แต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อ๋อ แต่บางคนอย่างที่พี่เหมาว่า ครับ เดือนหนึ่งวิ่ง 20,000 โล ถึงแล้ว 10 เดือนใช้สิทธิ์แคมเปญครบแล้ว หมดแล้วครบแล้ว 200,000 โลถูกไหมครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าหลังจากนั้นประกันรถผมหมดแล้ว ซึ่งความจริง อ๋อ ผิด ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง มันมีแคมเปญอย่างเงี้ยสมุดรับประกันมี ครับ 2 เล่มเนาะมี อ่า 2 เล่มครับ คือตราบใดถึงแม้ว่า 10 เดือนคุณเข้าครบ 10 ครั้งแล้ว ครับ ครั้งที่ 11 คุณยังเข้าศูนย์อยู่ การรับประกันก็ยังต่อเนื่องอ ยั ยู่ งคง เพียงแต่ว่า อยู่ ครั้งที่ 11 เป็นต้นไปคุณต้องจ่ายค่าบริการเต็มจำนวน ไม่มีส่วนลดให้แล้ว แต่ว่า การรับประกันถ้าคุณยังเข้าศูนย์ไปเรื่อยๆ ตลอดใน 5 ปีนี้ก็คือยังรับประกัน 5 ปี รั ไม่ ก จำกัด ษา ระยะ วารั ทาน ง ตีไว้รักษาวารันตี ใช่ครับ ไว้คือ 5 ปีนี้รถเรามันรับประกันอะไรบ้างพี่นัท เครื่อง ยนต์ เกียร์เฟืองท้าย ใช่ นะครับชัสซี ชัสซี หัวเก๋ง ครับ นะครับ เนี่ยมัน ส่วน เป็นเรื่ หลั อง ก มันเป็นเรื่องหลักที่สำคัญมาก ครับ เฟืองท้ายไม่ห่วงหรอกครับ ครับ เกียร์ไม่ห่วงหรอกครับ ครับ เครื่องยนต์ไม่ห่วงหรอกครับ ครับ เอาแค่ 3 ตัวเนี้ยรับประกัน 5 ปีนี่ก็คุ้มมากแล้ว ใช่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าไม่รวมถึงตัวถังที่ไปต่อที่อู่มานะ ครับ ส่วนใหญ่อู่ก็จะรับประกันประมาณ 1-3 ปี ใช่ แล้วแต่เป็นตัวถังชนิดไหน บางอู่ก็ จะต่จ 3 ปี ไหน อย่างเงี้ยนะครับ ผม ให้พูดไหมครับ ครับ ไม่เป็นไร เอาสปอนเซอร์ซะหน่อย ไม่เป็นไรพี่เหมาทีนี้ ครับ สุดท้ายครับ ครับ เรามี ศูนย์บริการ ร นะครับที่ครอบคลุมอย่างของห้างส่วนจำกัดคิงยนต์ของเราเนี่ย ครับ มีด้วยกัน 8 แห่ง 8 แห่งที่ ครับ โคราช 5 แห่ง ครอบคลุม 2 จังหวัด ครับ โคราชนะครับ กับ แล้วก็ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ นะครับ นะครับ ที่โคราช 5 แห่งก็จะมีไล่มาถ้าวิ่งมาจากทางสระบุรีขึ้นมา ครับ โคราชนะครับ ก็จะเจอที่ปักช่องก่อน ปักช่อง เล เลย ย นะครับศูนย์บริการปักช่อง ครับ นะครับถัดขึ้นมาก็จะเจอที่นี่นะครับ ที่นี่เลย อีสุคิงยนต์สามแยกปักธงชัย เห เนาะ มาะมากกับรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ เรา 6 จะ ล้อ เซอร์วิสรถใหญ่ที่นี่ ใช่ นะครับเป็น ที่ ศูนย์ จ ห อ ลั ด ก รถสะดวก ศูนย์ใหญ่ สบายมาก เรียกว่าเทรลเลอร์เข้ามา 5 หางก็มีที่จอดให้ 5 หางครับ ถ้าวิ่งตะเลิดเข้าเมือง ก็เป็น เป็นศูนย์รถเล็ก นั่นเป็นศูนย์รถ สำนัก เล็ก งานใหญ่ครับ อันนี้ อ่า ไม่สะดวกนะครับ ครับ จะติดเวลาเราถึง ติดเวลาม มาอยู่ตรงนี้ไว้รอบริการนะครับ เป็นศูนย์ที่3 เป็ เนาะ นศูนย์ที่3ใช่ ศูนย์ที่4ครับก็วิ่ง เลี้ ไป ยวไป ทาง พี่ไม้
พี่มาย ครับ ครับ พี่มายก็ เลย เข้าได้ พี่มายไปก็ศูนย์ที่ 5 เจอศูนย์ศรี สี ดา ดานั่นคือสุดเขตตะเข็บโคราชแล้ว ครับ แต่ พอเลย ข้าม ศรี ไปจั ดาง หวัด ไป อื่น เดี๋ย แล้ว วก็เข้าอำเภอพลเป็นขอนแก่นแล้ว ใช่ เราไม่ ครับ มีแล้วนะครับ เราอยู่แค่โคราช ใช่ ส่วนบุรีรัมย์นั้นมี ครับ อยู่ 3 ที่ สามที่ ศูนย์บริการนะครับ ก็มีในเมืองเลยนะครับบุรีรัมย์ในเมือง ครับ นี่ก็เหมาะกับรถปิกอัพนะครับก็สะดวกสบายแล้วก็ อืม เส้นหลักข้างนอกนะครับ ครับ เป็นบุรีรัมย์นอกเมืองติดกับโรบินสันนะครับ รถ อัน ใหญ่ นี้ก็รถ เซ ให อ ญ่ ร์วิสนอกเมืองใกล้กับโรบินสัน ที่จอดกว้างมากแนะนำ ศูนย์ใหม่นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่บนถนน 24 หรือ 24 ครับ ครับ สาขาอำเภอนางรอง นางรอง นะครับ ครับ ใกล้ที่ไหน ตรงข้ามกับโลตัสนางรองเลยเนาะ ใช่ ครับ ใกล้ที่ไหน ผมอยู่ เข้า ริม ที่นั่น ถนนใหญ่เลย สะดวกที่ไหนเข้าที่นั่นแล้วก็ ครับ นัดหมายได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้ ครับ ในด้านล่างนี้นะครับ ครับ ก็สะดวกที่ไหนนัดหมายล่วงหน้า 1 วันก็เข้าตามเวลาเลยครับ ครับผม อย่าลืมตอบคำถามมานะครับทิศโก้อยากให้ เดี๋ยวทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปให้ฟังนะครับ ว่ารถ FRR 2 รุ่นนะครับ คือรุ่นก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ กับ ครับ รุ่นโฉมใหม่แล้ว ปี ครับ 2022 เนี่ยมี 6 จุดต่างด้วยกัน จุดไหนที่คุณ ให้ต ช มา อบ ว่าจุดไหนคุณชอบ จุดไหนที่คุณชอบจุดนั้นเพราะอะไร เพราะอะไรนะครั สาม สามท่านแรกในคอมเมนต์ เราจะส่งให้นะครับ นะครับ เดี๋ยว แอดมินจะ แอดมินจะติดต่อไปหลังไมค์ ติดต่อไป ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ใช่ เพื่อที่จะส่งไปให้นะครับ โดย แล้วก็ ไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่เก็บภาษี อย่าไปเก็บเขาเลย โอเคทิศโก้เขาให้มาฟรีแล้ว โอเค โอเค ครับ วันนี้ก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ฝากสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปตอบให้นะครับ ฝากช่องหน่อยได้ไหม ได้เลยครับได้เลยฝากช่องครับพี่นัท ครับผมก็ในส่วนของผมนะครับก็จะมีเพจ Facebook นะครับรถบรรทุก Isuzu by เซลนัท Isuzu คิงยน เอาอีกทีครับ เดี๋ยวจดไม่ทัน จะพูดได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อีซูซู รถบรรทุก Isuzu by เซลนัท Isuzu คิงยน เว นะ ลา ครับ ตั้งกับตั้งซะยาวเลย ส่วนช่อง YouTube ผมนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ โฟนี่คือเลข 4 นะ เลข4ครับ อ่า นะครับก็จะมีสาระบ้างไม่สาระบ้างนะครับ แนะนำเกี่ยวกับรถบรรทุก โอ้ช่อง Isuzu พี่นัทนะ ผม รุ่น แนะ ใหม่ นำเลยอีซูซูทักโ r เซลเนี่ย มีแต่สาระดีๆ ต่างๆ ข้างในอัดแน่นไปด้วยสาระทั้งนั้นเลย โอ้ขอบคุณ รวมถึงความบันเทิง เข้าไปครับไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณ สำหรับ ครับ อีซูซูทักโ r เซลและ นะฮะ เพจ เชิญครับอ๋อ เพจอะไรนะซ้ำอีกที อ๋อก็จะ นั มี ด เพจ NKP ใช่ไหม ใช่ไหม พอละ ไม่พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเขาจำไม่ได้ วันนี้ฝากกันไว้เท่านี้ครับ ครับผม ลากันไปก่อนครับสำหรับช่องทักกัน ขอบพระ ขับ คุณที่ติดตามครับอ๋อเขาด้วย ก็อีกทีขอโทษ ช่อง YouTube ครับ ทักกันขับเป็นช่องเล็กๆนะครับที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ นี่ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ ไอ้ท่าน นะ ต้อง ครับ เพิ่มเรื่องของมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์อะไรเป็น 3 อย่างไปเลยดีไหม มันจะเยอะไปครับพี่ พอแล้ว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับ วันนี้ผมนัดนะครับ แล้วก็ เมาครับ ครับลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ครับผมขอบคุณ ส มา วั ก ส ค ดี รับ ครับ ท้าทุกความสำเร็จใหม่ Isuzu FRR